ตัวรู้ชนะตัวหลงเมื่อมีสติความทุกข์ก็ไม่มีที่ยืนเคยไหมครับทั้งที่เรารู้ว่าโกรธแล้วไม่ดีรู้ว่าคิดมากก็ทุกข์รู้ว่าคำพูดนี้ไม่ควรพูดแต่พออารมณ์เกิดขึ้นจริงๆเรากลับห้ามตัวเองไม่ได้ทำไมเราถึงเป็นแบบนั้นเพราะในขณะนั้นตัวหลงกำลังทำงานแต่ตัวรู้หายไปคำสอนของหลวงพ่อคำเขียนสุวรรณโนบอกไว้ว่าชีวิตของเรามีตัวรู้กับตัวหลงเท่านั้นถ้ามีตัวรู้ตัวหลงก็ไม่มีแล้วตัวรู้คืออะไรและเราจะสร้างตัวรู้นี้ขึ้นมาเพื่อให้ความทุกข์เบาบางลงได้อย่างไรลองสังเกตชีวิตประจำวันของเราดูนะครับเวลามีใครพูดไม่ถูกใจใจเราเริ่มขุ่นขึ้นมาเขาพูดประโยคหนึ่งเราเอากลับมาคิดซ้ำอีก10 รอบตอนแรกเขาพูดจบไปแล้วแต่ใจเรายังพูดกับเขาอยู่ตลอดเวลาบางครั้งเรื่องยังไม่เกิดขึ้นเลยแต่เรากลับคิดล่วงหน้าไปแล้วว่าถ้าเกิดอย่างนั้นจะทำอย่างไรถ้าเขาไม่ทำตามที่เราคิดล่ะถ้าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นมาจะทำอย่างไรนี่แหละครับความหลงเราไม่ได้อยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นแต่ถูกความคิดอารมณ์และการปรุงแต่งลากเราไปและเมื่อหลงไปกับความโกรธเราก็พูดสิ่งที่ไม่ควรพูดเมื่อหลงไปกับความอยากเราก็ทำสิ่งที่ไม่ควรทำเมื่อหลงไปกับความกลัวเราก็สร้างความทุกข์ให้ตัวเองต้นทางของปัญหาจึงไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอกเสมอไปแต่อยู่ที่ใจของเราที่หลงไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นการปฏิบัติธรรมตามแนวทางที่ถูกตรงจึงเน้นการสร้างตัวรู้ด้วยการเจริญสติรู้อยู่กับกายให้มั่นคงก่อนตัวรู้ไม่ได้หมายถึงการคิดวิเคราะห์อะไรซับซ้อนแต่คือการรู้สึกตัวในปัจจุบันขณะกายกำลังเดินรู้ว่าเดินกายกำลังนั่งรู้ว่านั่งกำลังหายใจรู้ว่าหายใจกำลังหยิบของรู้ว่าหยิบกำลังพูดรู้ว่าพูดและเมื่อความคิดเกิดขึ้นก็รู้ว่ากำลังคิดเมื่อความโกรธเกิดขึ้นก็รู้ว่ากำลังโกรธเมื่อความหงุดหงิดเกิดขึ้นก็รู้ว่ากำลังหงุดหงิดเราไม่จำเป็นต้องรีบกำจัดมันไม่ต้องเกลียดมันไม่ต้องต่อสู้กับมันเพียงแต่รู้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตามความเป็นจริงเพราะทันทีที่เรารู้เราจะไม่หลงไปกับสิ่งนั้นอย่างเดิมหลวงพ่อยังเน้นว่าการรู้ควรรู้ทีละขณะทีละอย่างอะไรเกิดก่อนก็รู้สิ่งนั้นก่อนอะไรเกิดทีหลังก็รู้สิ่งนั้นทีหลังไม่ต้องพยายามรับทุกอย่างพร้อมกันเมื่อเราฝึกบ่อยๆสติก็จะค่อยๆเกิดเป็นความเคยชินจากที่ต้องพยายามรู้วันหนึ่งการรู้ตัวจะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นจนกลายเป็นธรรมชาติของชีวิตลองนึกภาพว่าเรากำลังขับรถแล้วเจอไฟแดงถ้าไม่มีสติใจอาจคิดว่าทำไมต้องติดไฟแดงตอนนี้เดี๋ยวไปไม่ทันรถคันนี้จะขับช้าไปไหนจากไฟแดงเพียง1 ครั้งกลายเป็นความหงุดหงิดทั้งใจแต่ถ้ามีสติไฟแดงก็ยังเป็นไฟแดงเหมือนเดิมรถก็ยังติดเหมือนเดิมแต่เรารู้ว่าตอนนี้กำลังหงุดหงิดตอนนี้ใจกำลังรีบตอนนี้กำลังคิดแค่นี้เองครับเราไม่ได้เปลี่ยนไฟแดงแต่เราเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเรากับไฟแดงจากเดิมที่ใจถูกอารมณ์ลากไปกลายเป็นเรามองเห็นอารมณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนี่คือการปฏิบัติธรรมในชีวิตจริงไม่จำเป็นต้องรอเข้าวัดไม่จำเป็นต้องรอเวลานั่งสมาธิแม้แต่ตอนขับรถทำงานกินข้าวเดินหรือพูดคุยกับคนอื่นเราก็สามารถเจริญสติได้ทั้งนั้นวิธีปฏิบัติที่ทำได้ทันทีตั้งแต่วันนี้ลองฝึกง่ายๆ3 ขั้นตอนครับ 1. รู้กายกำลังเดินก็รู้ว่าเดินกำลังนั่งก็รู้ว่านั่งกำลังหายใจก็รู้ว่าหายใจไม่ต้องบังคับลมหายใจแค่รู้ว่ากำลังหายใจ 2. รู้ใจเมื่อความโกรธเกิดขึ้นไม่ต้องพูดว่าฉันโกรธลองเปลี่ยนเป็นรู้ว่าโกรธเมื่อความคิดเกิดขึ้นรู้ว่ากำลังคิดเมื่อความกังวลเกิดขึ้นรู้ว่ากำลังกังวลแค่รู้ไม่ต้องตาม 3. รู้แล้วกลับมาเผลอไปคิดก็ไม่เป็นไรรู้ว่าเผลอแล้วกลับมาโกรธก็ไม่เป็นไรรู้ว่าโกรธแล้วกลับมา
ฟุ้งซ่านก็ไม่เป็นไรรู้ว่าฟุ้งซ่านแล้วกลับมาอย่าตำหนิตัวเองครับเพราะทุกครั้งที่เรารู้ว่าหลงขณะนั้นเองตัวรู้ก็เกิดขึ้นแล้วและนี่คือสิ่งสำคัญมากเราไม่จำเป็นต้องรอให้ตัวเองเป็นคนดีสมบูรณ์แบบเสียก่อนจึงจะปฏิบัติธรรมได้แม้แต่ความโกรธความทุกข์ความง่วงความสงสัยความท้อแท้หรือความฟุ้งซ่านก็สามารถกลายเป็นครูที่สอนเราได้ขอเพียงเราเรียนรู้มันไม่ใช่เข้าไปเป็นมันชีวิตของเราอาจไม่ได้มีอะไรซับซ้อนอย่างที่คิดในแต่ละขณะมีเพียงรู้หรือหลงถ้าหลงเราก็ไหลไปตามความคิดไหลไปตามอารมณ์ไหลไปตามความอยากแล้วความทุกข์ก็ตามมาแต่เมื่อมีสติรู้ทันความโกรธก็เป็นเพียงความโกรธความคิดก็เป็นเพียงความคิดความทุกข์ก็เป็นเพียงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเราไม่จำเป็นต้องผลักไสและไม่จำเป็นต้องเดินตามมันเพียงแค่รู้เพราะบางครั้งการเปลี่ยนชีวิตของเราไม่ใช่การเปลี่ยนโลกทั้งใบแต่คือการเปลี่ยนจากคนที่หลงไปกับทุกสิ่งมาเป็นคนที่รู้ทันทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในใจฝึกสติทีละขณะรู้ตัวทีละขณะสะสมตัวรู้ไปเรื่อยๆวันหนึ่งเราจะพบว่าเมื่อมีตัวรู้ตัวหลงก็ไม่มีเมื่อความหลงลดลงความทุกข์ก็ลดลงและเมื่อปัญญาเกิดขึ้นใจเราก็เริ่มเป็นอิสระนี่แหละครับการปฏิบัติธรรมที่ไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเลยเพราะธรรมะไม่ได้อยู่ที่ไหนแต่อยู่ตรงที่เรากำลังรู้สึกตัวในขณะนี้เองขอทุกท่านเจริญในธรรมครับสวัสดีครับ